ข้ามไปฝั่งโน้นข้ามไปให้ลูกอยู่ตรงกลางเก็บไปเลยขณะนี้รถพ่วงอีก2พร้อมแล้วที่จะนำท่านไปยังบริเวณรอบเสียงแสงให้ซื้อบัตรเรือได้ ช้างกี่ตัวลูกช้างกี่ตัวครับน้องอะไรนี่โอเคไปเดี๋ยวนะต้องกอดจริงไหมคะก็ไปทำดีป่ะไปเดี๋ยวพาไปดูแพะลูกมาไปดูแพะลูกมาไปก่อนเลยได้เลยนะไม่กลัวหรอกแม่ไปด้วยปะแม่ไปด้วยปะมาแม่ไปด้วยไม่กลัวหรอกนี่ไงแม่จับเนี่ยมาจับลูกเข้าไปเล่นได้ลูกนี่แม่ก็อุ้มแม่ก่อนเลยนี่มีอะไรเอาป๊าถ่ายรูปให้น้องหน่อยก็จับเลยไม่มีอะไรนี่ไงนี่เข้าไปเล่นในไข่นี่ไงไข่ไดโนเสาร์ลูกขึ้นไปยืนตรงนี้ดิขึ้นไปยืนตรงนี้ยืนก็เห็นดิแม่อยู่ด้วยดิมายืนดีไหมนี่ยืนก่อนเดี๋ยวอยากเข้ามาเล่นในไข่ใช่ไหมเข้ามาเลยเดี๋ยวแม่พาฮะกี่ดำไม่ใช่อันนี้มันตั้งหน้าแล้วแม่ช่วยด้วยแสดงว่ามันออกอ่ะอันนี้มันไม่ใช่มันโดนถ่านกระเด็นใส่แล้วเป็นแผลแบบนี้ออกจากไข่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ทำไมฟักออกมาเป็นลูกคนเนี่ยมันหนีไปแล้วลูกก็กินจุดๆเลยหางแล้วนะแค่เนี่ยหางลงน้ำแล้วมันมีอะไรบ้างเนี่ยไปดูพวกฮิปโปดีกว่านะฮิปโปสัตว์หายไปเยอะนะไอ้อะไรวัวตัวใหญ่ๆก็ไม่เจอเนาะน้องตัวฮิปโปอยู่ในน้ำน้องตัวฮิปโปอยู่ในน้ำฮิปโปอยู่ข้างหน้าลูกไปวิ่งเลยระวังรถด้วยนะดูรถด้วยนะว้าวจ๋าจะดูเสือป่ะล่ะขึ้นหมีควายฮิปโปหมีควายนี่ไงฮิปโปก็อยู่ข้างหน้านั่นหมีควายมีกล้วยน้องมันคืออะไรครับไปเดินไปดูฝั่งนั้นอันนี้คืออะไรหน้ามาปะมีไปเดินมาหาป๊าด้วยนี่ไงเห็นหมีไหมนั่งไม่ได้ต้องยืนเห็นปะระวังรองเท้าตกเห็นไหมมันร้อนเห็นมันเดินนอนแช่น้ำเห็นปะแล้วมันนอนแช่น้ำเห็นไหมเรียกหน่อยเนี่ยดูตรงนี้ยืนดูตรงนี้เห็นชัดกว่าไม่ไปหรอกเนี่ยอยู่ตรงนี้ไปดูอย่างอื่นดูฮิปโปปะไปดูฮิปโปดีกว่าปะใส่หมวกด้วยร้อนเนี่ยอยู่นี่ลงไปดูข้างล่างลงไปดู เดี๋ยวดูข้างบนกันเป็นยังไงดูข้างบนเห็นชัดปะไม่เห็นเห็นแต่หลังฮิปโปไปดูข้างล่างฮิปโปแหละระวังนะของนะ
ที่มาหายใจแล้ว ทำไมตัวนี้ ว่ามันจะดูจมูกมันไม่ดูตัวนี้ดำน้ำมันบอกดูน้องมาดูตรงนี้ดิมาดูตรงนี้ ไม่เห็นจะ เฮ้ยมันลงไปแล้วโอ้พอมันลงไป วิ่งขึ้นมาแล้ว อุ้ยมันจะจูบน้องด้วย นี่มันเปิดจมูกนะ ไปดูงูก่อนนะ อะไรลูกไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆมันจูบน้องด้วย Вставай руками. Ногами вставай. А ну что я сделал?นู่นเจออยู่ มีเต่าเลยลูกมีปลาด้วยโอ้แล้วมั่งพัดไปเลย เห็นไหมลูกไหนกวางเห็นไหมอ้าวหันไปดูกวางลูกงูนไงกวาง มีปลายีราฟแล้วนะ กอริลล่า เป็นลูกเขา อันนี้ทำใหม่ปะ ไม่แน่ใจ ตัวใหญ่เป็นโนเสาร์ มันมาเต่าเหรอ เป็นโนเสาร์นี่เห็นงูลูกเปล่า โอ้เห็นงูหรือเปล่า ไหนงูลูก งูยักษ์ ไหนงูได้เล่นกับลูกสบาย จระเข้เนาะนั่นไงเห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นแล้วจระเข้ว้าวนี่มาดูหน่อยแล้ว ๆอะไรลูกไหนอยู่ไหนโอ้ยจริงๆด้วย ไหนจระเข้อยู่ไหน มาดูชี้แม่เจอแล้วระวังล้มค่ะนี่ไงเต่ายักษ์เนี่ยถู ถู อ๋อฟองโอเคใช่ทรี นี่ เฮ้ยกอริลลาไม่กลัวหรอกแม่อยู่ด้วยปะ ไม่อยู่ด้วย ไหนกอริลล่าไปเล่นกับกอริลล่าไหม จับปะอันนี้พายจับปะอะไร กลัวตกเหมือนโยกเยกนี่ไงสิงโตนี่ไงขวามือ จะเลยค่ะ ขวามือ นี่น่ะ เอ้ยสิงโตน่ะ ว้า เห็นปะ จะโอ้โห มาเดินลงต่อเดินลงต่อไปเดินต่อไปโอ้ไล่ออกนี่ไงเสือใหญ่ นี่ กลัว น้องกู
ม่อยู่ด้วย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปเดินลงตรงนี้ตรงนี้เสือนอนอยู่เนี่ยนี่ไงนี่มันนอนอยู่เนี่ยเห็นปะจะหาเสือเลยไปดูเสือมันนอนอยู่ปะระวังหัวชนยาวปากชนมากสกปรกป้านี่พาเราลงตรงนี้ไปดูปะเดี๋ยวลงตรงนี้ไปดูใกล้ๆปะจะได้ไปดูจระเข้ด้วย มีเสือใช่ไหม นี่เธอไปดู โอ้ยมีช้างด้วยน่ะ น้องกลัว ไม่กลัวหรอกกลัวทำไมแม่อยู่ด้วยอยู่นี่ไงลงมาดูข้างล่างเห็นไหมเห็นเสือ นี่ไงเสือนอนนั่นเสือดูเสือใกล้ลูกนี่ไปดู เสือ ฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้น นี่เสือ ช้างตรงนี้ตรงก่อน นี่ไงเสือดูเต็มเลยนี่เห็นเสือไหมลูกเห็นเสือไหมครับ ไหนเสืออยู่ไหนลูก เห็นบอกว่าเสือสองตัวนี้ทำเดียวกันไม่ได้ เสือตัวผู้กับเสือตัวเมียอยู่ได้อยู่ เชียร์ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ถ้ำไง เสือท น่ะสิงโตเราไป นี่ไงลูกเสือเนี่ย ำอุ้ยนี่ไงลูกเสือ ใช่หรือเปล่าแม่เห็นแล้ว ใช่ลูกเสืออยู่เสือดาวนี่มาแล้วเสือจ๋า เสือลูก เสือจ๋ามาหาน้องหน่อ อัน ย นี้เสือไหนแล้ว เชียร์ลูก เสือลูกเสือ เชียร์ ปลามันคือเสือปลา เสือตัวเล็ก มาเร็วๆคือถ้ำเสือเร็ว นี่ ๆมาเร็วๆนี่มาดูเร็วๆตรงนี้ก็น่าจะมีอีกตัวหนึงเหมือนแม่มองหาแบบหาแม่เริ่มอ่อนแรงไปเถอะปะนี่มาดูสิงไวไลออนมาดูไวไลออนไวไลออนปะ ๆยังไงดูข้างล่างก็ได้ นี่ไงไวไลออน อุ้ยมันนอนข้างบนลูกมันนอนข้างบนต้องไปดูข้างบนตรงนี้มันมุมอับปะ เห็นแล้วสิงโตเนาะเห็นแล้วอะดูลิง ดูลิงไหม เหนื่อยแล้ว ดูลิงไหมดูลิงก่อนดีกว่า เอาหมวกมาใส่ให้ลูก ถอดเลย แดดร้อนใส่หมวกด้วยแดดร้อนใส่หมวกป่ะเดี๋ยวแม่พาไปดูจระเข้ใส่หมวกนะคะต้องไปดูจระเข้ใส่หมวกถ้างั้นไม่ต้องดูไป ปล่อยให้เขาเดินเองปล่อยให้เขาเดิน เอาไปอย่างนี้วางใส่ถ้างั้นไม่ต้องดูมีแดดร้อนค่ะก็นี่แหละจะพาไปดูจระเข้นี่ไงมีไดโนเสาร์ด้วยปะมาเข้ามาเอาระวังชน เนี่ยเล่นกับไดโนเสาร์ก่อนมะไงมีไดโนเสาร์ด้วย มาเข้าโรงเรียนแล้ว เล่นกับไดโนเสาร์ไหมลูก จิ๋วพาใจหาใจเขา พี่เดี๋ยวจะจิ๋วแล้ว ตัวทองแม่ ตัวทอง ตัวทอง นี่ต้องไปหาหมอ ลายมันสวยดีเนาะ มันสิงเฮ้ยไม่ใช่สิงลูกจงอางไม่ใช่สิงอันนี้คือจงอางงูจงอางลูกอย่าเคาะ หางมันลายสวยอ่ะ ใช่ลายสวย นี่ไงอยู่ใกล้ จงอางลูก ป้าปะ มีนกด้วยเนี่ยมดมีนก ที่บ้าน
อยู่ไหนลูกโอ้นี่ไงงูอยู่ในถ้วยตัวดำๆ ตัวสดๆเลยลูก ตัวใหญ่มาก อะไรลูก มันคืออะไรลูก ทำไมตัวนี้ไม่ชอบอยู่ในน้ำ มันก็แล้วแต่มันเลย หนูไม่ทำน้ำด้วย อุ๊ยเดินถ่ายรูปเดี๋ยว ระวังชน เหมือนไม่ทำน้ำให้มันเลยนะไม่กลัวหรอกแม่อยู่ด้วยอยู่ นั่นมาเรียนลูกนี้นี่จะเรียนจะบอก เห็นปะ เห็นไหม ไปดูเต่าระวังลื่นนะแม่จ๋าลูกเต่า เต่า มีกี่ขา นับดูดิเต่ามีกี่ขาลูก นับดูดิเต่ามีกี่ขาลูก อ๋อนี่สบายเด้อ มีสาย สบายเด้อโอ้ตัวเล็กปะ อุ้ยอะไรลูก จิ้งเหลนอันนั้นเต่าตัวเล็ก ไหนเต่าตัวเล็ก สบายเด้อ โอ้นั่นไง เต่าสับปะรด นี่สไป สบายเด้อสบายเด้อ นี่สไปนี่อุ้ยน้องนั่นไงมันว่ายน้ำกับปลายักษ์กันเจอปะนั่นไงเต่ากับป เฮ้ ลาย ยักษ์ นั่นไง ไปดู ไปดูเต่าว่ายน้ำสวยมากเลยเห็นปะมันมีปลาตัวเล็กๆด้ว โอ้ ย เต่าว่ายน้ โอ้ปลาตัวใหญ่ดีมาก อย่าไปตาใจจับเต่าไว้เท็กโก ไปดูปลาใต้ท้องทะเลไป แล้วก็มีลิซ่าด้วยลิซ่า ปลาพาดูดิลูกไปดูเนี่ย เ
น่าจะอุ้ยมันมันกำลังอุ้ยมันอย่างนี้เลยลูกมันอย่างนี้น่ะแม่จ๋าเป็นเหม็น เหม็น นี่เป็นเหม็นจุด มันเป็นจุด ๆอับปาก